รีวิวสายการบินเคนยาแอร์เวย์เป็นสายการบินประจำชาติของประเทศเคนยาที่อยู่ในทวีปแอฟริกาโดยสายการบินนี้มีบินตรงมาจากไทยนัชชาเลยอยากลองนั่งสักครั้งในชีวิตอยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยคิดเลยว่าพนักงานบอกว่าเราต้องดาวเกรดไปนั่งอีโคโนมีทั้งที่จ่าย Business Class นะคะจู่ๆก็โดนดาวเกรดที่นั่งจาก Business Class มาเป็น Economy Class นี่มันอะไรกันเนี่ยจ่ายราคาหนึ่งแต่ได้ที่นั่งอีกแบบหนึ่งไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองเลยแล้วเรามาดูกันว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงยังไงกับ Kenya Airways NCS ตอนสายการบินแอฟริกาทำถึงจริงๆฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับนาชา NCS กันอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเวลา4 ทุ่มแล้วนะคะกับสนามบินสุวรรณภูมิคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่รีวิวสายการบินอีกแล้วนะคะและแน่นอนค่ะว่าอย่างที่บอกว่าความฝันของนาชานะอยากจะรีวิวสายการบินที่ไม่เคยบินมาก่อนนะเนาะวันนี้แหละก็ไปกันเลยกับ Kenya Airways นะคะเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศเคนยานั่นเองนะคะก็โอเคเดี๋ยวเราแบบไปดูดีกว่าว่าการบริการจะเป็นไงบ้างนะนี่นะคะเคนยาอยู่ตรงนี้คุณทำไมมันโล่งอย่างเงี้ยโอ้โหนี่นะคะก็มีผู้โดยสารมาแล้วนะใจชื้นหน่อยนึกว่าจะไม่มีใครมาด้วยเดี๋ยวดีเลยเหรอเกิดเรื่องแล้วค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ประสบปัญหานะคะไฟล์ดีเลย์จริงๆด้วยแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่า Business เนี่ยเขาก็สามารถที่จะออฟเฟอร์ในส่วนของที่พักฟรีนะคะเพราะว่าอันนี้มันเพิ่ง4 ทุ่มเองแล้วไฟล์บินออก6 โมงเช้าเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็ต้องพักโรงแรมแถวนี้แต่ว่าทางสายการบินเนี่ยเขารับผิดชอบนะก็เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเขาจะเช็คดูว่ามีไฟล์บินไหนในเครือนะของสายการบินเนี่ยที่สามารถบินไปด้วยได้นะคะแหมมาปุ๊บก็เซอร์ไพรส์เลยแต่ว่าเขาอีเมลมาบอกแล้วนะแต่วันนัชชาไม่ได้เช็คแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็สามารถที่จะแก้ไขกันได้ค่ะของพวกนี้ควรต้องเช็คอีเมลทุกครั้งนะคะอย่าชะล่าใจเชียวเอาละค่ะกลับมาคุยกันอีกทีนะคะพอดีเจ้าหน้าที่เขาหาไฟล์แทนได้ละดูกันดีกว่าว่าได้ที่ไหนเอาละค่ะสรุปนะคะเราก็เลือกที่จะพักนะคะเพราะว่านัชชาดูไฟล์แล้วเนี่ยเขาออฟเฟอร์เป็นเอมิเรตนะคะก็คือจากกรุงเทพไปดูไบนะคะ6 ชั่วโมงแล้วก็ต่อเครื่องจากดูไบไปไนโรบีอีกประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งซึ่งมันเป็นเครื่องบินเล็ก737นะคะนัชชามองว่าเหนื่อยค่ะก็เลยโอเคนอนที่นี่ก่อนแล้วกันนะคะและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเป็นสายการบินในเครือสกายทีมนะคะเราสามารถใช้เลาแอร์ฟานได้แต่ว่าเราแอร์ฟานปิดตี 1:30แล้วเราต้องมาที่สนามบินอีกทีประมาณตี 3นะคะแล้วแอร์ฟานเปิดอีกที6 โมงครึ่งเขาออฟเฟอร์ให้เพิ่มเติมคืออะไรรู้ไหมมิราเคิลเล้า เป็นเราที่อยู่คู่กับเรามานานแสนนานนะคะก็คือแบบดวงน่าจะสมพงกับมิราเคิลเรานะเขาเรียกว่าเราปาฏิหาริย์นะ นี่นะคะเราก็แวะมาแบบเช็คอินก่อนนะคะเอากระเป๋าโหลดก่อนสำหรับ Business Class นะคะสายการบิน Kenya Airways ก็คือคนละ2 ใบละ32 กิโลนะคะเอาละค่ะพนักงานเขาก็จะพามาให้พักที่โรงแรมนี้ก่อนนะคะอยู่ดีๆก็ได้นอนโรงแรมหน้าสนามบินกลับบ้านแล้วเหรออยู่ได้กลับบ้านเฉยเลยนะคะมุมนี้นี่คืองงมากจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะมีพนักงานนะคะวิ่งมาเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะออฟเฟอร์เป็นมิราเคิลเล้าให้แต่ไปมานะคะน้องผู้ชายเขาวิ่งมาบอกว่าไม่เป็นไรครับได้แล้วแอร์ฟานเขาจะเปิดเล้าให้เราเลยแบบโหสุดยอดนะคะในที่สุดนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่แฮปปี้มากนะคุณโปรดิวเซอร์เนาะแฮปปี้จริงเราได้เห็นสิงโตได้เห็นม้าลายนะคะก็ถือว่าสนุกมากใช่ไปแล้วก็กลับบ้านกันไว้เจอกันค่ะ Presented by Nacha NCS ทำไมทริปนี้สั้นจังครับสั้นมากเข้าปุ๊บออกปั๊บนะคะมีผู้โดยสารท่านอื่นมาด้วยนะคะก็อาจจะก็แสดงว่าเหมือนกันนะคะส่งกลับเหมือนกันเอาละค่ะถึงแล้วนะคะโรงแรมหน้าสนามบินนี่คือหรูเลยขนาดไหนนะคะก็หรูตาแตกดูดีเลยถึงห้องแล้วอันนี้คือเป็นหนึ่งในออฟเฟอร์ของเขานะกรณีที่แบบเครื่องดีเลย์แล้วดูห้องที่เขาให้ดิยังรู้นี่ในห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูนี่ดูมีอ่างด้วยเดี๋ยวเรานอนงีบสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวถึงเวลารอบบินเดี๋ยวเราก็แบบว่าไม่ต้องเช็คอินแล้วเพราะว่าเราเช็คอินเอากระเป๋าโหลดเรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปข้างในสนามบินได้เลยไว้เจอกันพักแป๊บนี่นะคะทางสายการบินนะคะเขาก็มีออฟเฟอร์คูปองอาหาร750 บาทต่อท่านเขาก็รับผิดชอบดีนะเอาจริงๆว้าวนี่ค่ะต้มยำกุ้งกับข้าวนะคะคือขอตื่นเต้นนิดนึงอันนี้แบบ
จู่ๆคุณก็ได้คอนเทนต์แบบรีวิวสายการบิน Kenya Airways ฉบับดีเลย์นะคะมีอาหารให้แบบนี่ดูดิคนละ750 บาทนะถือว่าให้เยอะนะต่อคอร์สนะก็เดี๋ยวทานก่อนนี้ก็คือแบบให้เป็นข้อมูลเฉยๆว่าเนี่ยถ้าเราดีเลย์เนี่ยนี่คือสิ่งที่สายการบินเขารับผิดชอบนะชาว่าโอเคนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเปิดคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะคะกับนัชชา NCS นะคะตอนนี้นะคะคือเมื่อสักครู่นี้คือ4 ทุ่มตอนนี้คือตี 4นะคะ ดูดินี่คือบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิตอนตี 4คุณเนาะอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทำการได้ว่าอะไรนะเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งงีบไปจะบอกว่าโรงแรมนี้คือหลับแบบสบายมากเลยนะไฮแอทคือแบบเขาทำถึงจริงๆนะคะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่เกตได้เลยเนาะไม่ต้องเช็คอินหรืออะไรให้วุ่นวายละนะก็ถือว่าจริงๆนะในเรื่องของการออฟเฟอร์ความรับผิดชอบที่แบบว่าเกิดปัญหาเครื่องบินดีเลย์เขาก็ถือว่าทำได้ดีนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะให้ผ่านเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าเราแอร์ฟานแล้วนะคะอุ้ยเข้าไปได้ก็ไปสิ โอเคค่ะมาหลังจากที่พาชมเล้าแอร์ฟรานแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะนะชาก็เคยรีวิวสายการบินกาลูด้าอินโดนีเซียเนาะเขาก็เป็นพันธมิตรเดียวกันในเครือสกายทีมที่สามารถใช้เราร่วมกันได้นะคะและแน่นอนว่าใครที่บิน Kenya Airways เนี่ยก็คือจะได้ใช้เราของแอร์ฟรานด้วยแต่ขอแบบพูดนิดนึงนะคะคือด้วยความที่ว่าไฟล์บินนี้เนี่ยดีเลย์จากตี 1มาเป็น6:55นะคะคือดีเลย์นานนะนะชาก็เลยได้พักผ่อนที่โรงแรมที่เขาเปิดห้องให้และต้องบอกนิดนึงว่า Air France เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะปิดตี 1แล้วตอนเนี้ยมันเวลาตี 4ซึ่งมันเปิดอีกทีเนี่ยประมาณ6:30เนาะและด้วยความที่ว่าทางสายการบินเนี่ย Kenya Airways เนี่ยเห็นว่าเฮ้ยไฟล์บินเนี่ยดีเลย์เขาเลยให้ Air France เนี่ยเปิดรองรับให้กับไฟล์บินนี้เลยแล้วไฟล์บินเนี่ย business class มีแค่4 คน4 คนเขาก็เปิดให้นะอันนี้คือจริงๆมันเป็นเวลาปิดของเขาแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเปิดให้คือแบบโหสุดยอดนะอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบเขาค่อนข้างที่จะ take action ได้ดีมากๆเลยนะอันนี้นะชามองว่าถึงแม้ว่าเหตุการณ์ดีเลย์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องที่พบเจอได้ตลอดอยู่แล้วและนี่ก็คือการรับมือของสายการบินที่เขาแบบ take action รับผิดชอบได้ดีมากนะชาค่อนข้างแฮปปี้เลยถือว่าโอเคอาหารนะคะก็ของ Air France เนี่ยก็จะเป็นอาหารสไตล์แบบอาหารฝรั่งเนาะอาหารเบรคฟาสต์หรืออะไรแบบนี้ก็โอเคอร่อยด้วยนะคะคือเคยมาใช้บริการแล้วไงก็เลยแบบโอเคนะคะนั่นแหละก็บอกเฉยๆว่าเป็นจุดที่ประทับใจเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องกันนะคะถึงเวลาบอร์ดดิ้งแล้วนะ6:55จากเวลาตี 1นะก็ยังยืนยันว่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะการดีเลย์มันเป็นเรื่องที่มันเจอได้อยู่แล้วนี่นะคะดูดิโหนี่ค่ะเราได้เห็นแล้วนะคะเครื่องบินของ Kenya Airways นะคะเราบินด้วยเครื่องบินแบบ Boeing 787-8 นะคะโหแบบสวยมากคุณเอาจริงนะคะมันเป็นความฝันเลยนะที่นชาได้แบบบินสายการบินที่แบบไม่ค่อยมีใครรีวิวอะเข้าใจปะนาชานะตั้งใจไว้แล้วว่าจะบินสายการบินที่แปลกๆได้บินสายการบินใหม่ๆแบบชีวิตเนี้ยถ้าทำได้ก็จะทำสาธุขอให้มีถูกรางวัลที่ 1จะได้บินมันทั่วโลกเลย ทุกวันนี้นะต้องบอกก่อนนะว่าณชาเนี่ยจ่ายค่าตั๋วเองรีวิวเองทำเองนะคะเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าสายการบินจ้างก็ดีสิคุณแล้วจะบอกว่านี่นะคะระหว่างรอคือคุณดูสิโล่งมากเลยค่ะไฟล์บินนี้คือคนบินน้อยมากเลยนะนี่แบบขนาดคนบินน้อยมากแล้ว business class ไฟล์นี้มีแค่4 คน Air France เขาก็ยังเปิดเราให้ทั้งที่มันไม่ใช่เวลาเปิดของเขาเลยโหนะชาแบบยอมรับเลยถือว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบถ้ามีโอกาสยังไงก็ใช้บริการอีกแน่นอนแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจตอนนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนั่งเป็นแบบไหนแต่แค่พูดว่าเนี่ยเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นการ take action ได้สวยงามนะคะ When
wanachama wa tuzo la Asante na wale wa Sky Team โอ้อันนี้คือว้าวมากเลยนั่งอยู่ดีๆลำโพงมาตึ้งอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือเปิดให้ฟังนะคือแบบ ndege la Kenya na washirika wenzetu wa Sky เฮ้ย Team อันนี้คือลั่นแบบลั่นเกตเลยนะคุณ ดังแบบดังลั่นเกตเลยนะ นี่ค่ะเขาประกาศ Families บอร์ด with ดิ้ง young แล้ว children and passengers who need assistance will board ลำโพง first. คือลั่นทุ่งมากหลบ Therefore, we will board according to the Do. seat number as indicated on your ประ boarding กาศบอร์ดดิ้ง pass. ผ่านลำโพงเลย In readiness แล้ว for ลั่นเก boarding ตเลย and confirm อ your ย่างโหด allocated seat number. ที่แปลกคือไม่มีใครรีบเลยนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะยืนออกันแล้วนะ เอายังไงเราจะไปดีไหมอะ ไม่มีใครไปแล้วใครจะเปิดก่อนนะ คุณดูดิคุณดู เนี่ยมันไม่มีใครเดินไปยืนรอหรืออะไรเลย เราก็ไม่คือเขาลำโพงมันก็ประกาศแล้วนะว่าให้พร้อมแล้วอะเอายังไงทำตัวไม่ถูกแล้วนะเดี๋ยวลองดู ขอบคุณค่ะ ค่ะไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเนี่ยน้องคนนี้ดูแลดีมาก Kenya Airways คือสายการบินประจำชาติของประเทศเคนยา ก่อตั้งเมื่อปี 1977 หลังจากรัฐบาลเคนยาแยกตัวออกจาก East African Airways ที่เคยบริหารร่วมกับ British Airways มาก่อน จุดเด่นของ Kenya Airways คือเป็นหนึ่งในสายการบินแอฟริกาที่บินข้ามทวีปได้อย่างแข็งแกร่ง เชื่อมโยงแอฟริกากับยุโรป ตะวันออกกลาง และเอเชียได้ครบ รวมถึงเส้นทางในทวีปแอฟริกาเอง ที่ครอบคลุมเมืองใหญ่ๆ แบบแน่นปึก ปี 1996 Kenya Airways เป็นสายการบินแรกของแอฟริกาที่เปลี่ยนโครงสร้างองค์กรจากรัฐวิสาหกิจเต็มรูปแบบ โดยรัฐบาลยังถือหุ้นใหญ่ แต่เปิดให้ภาคเอกชนเข้ามาบริหารอย่างมืออาชีพ ปัจจุบันเป็นสมาชิกของกลุ่ม Sky Team ร่วมกับเจ้ายักษ์ใหญ่อย่าง Air France KLM และ Korean Air และยังเคยคว้ารางวัล Best Airline in Africa หลายปีซ้อน Hello Hello ได้ทานอาหารไหมสรุปเป็นโอเคค่ะดีค่ะ ว้าว โอ้โห คุณคะอยากจะบอกว่าที่นั่งมันใหญ่กว่าที่คิดนะคะ มันคือมันกว้างแบบกว้างมาก คือณชาดูรีวิวของชาวต่างชาติมานะคะ คือเห็นในเครื่องแล้วมันดูไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเห็นจริงๆแล้วเครื่องมันใหญ่ คุณดูนี่ดิเห็นไหมเนี่ยที่วางขาคือแบบ มันยังวางไม่ถึงเลยอะดูดิ เนี่ยณชายังวางขาไม่ถึงเลยโหแล้วดูตรงนี้นะคะก็คือเป็นช่องเก็บของข้างล่างนะคะอันนี้มีผ้าปูรองนอนนะคะ ผ้าปูรองนอน มีช่องเก็บของใหญ่มาก แล้วก็มีเบาะวางขา มีหน้าจอ มีหูฟัง นี่คือเมนูนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ มีภาษาจีนด้วย มีแชมเปญไวท์ไวน์เลดไวน์ด้วยนะคะ จะบอกว่าเล่นเมนูคือสวยมาก เอาละค่ะ นี่นะ มีหมอน นี่คือผ้าห่มบังหน้าเลยนะดูดิ ผ้าห่มอย่างใหญ่ อันนี้คือแบบยังไม่รวมกับผ้าปูข้างล่างนะ ที่ให้ดูมาสักครู่นี้ แล้วก็ welcome drink นี่นะคะ สั่งแชมเปญได้ด้วยนัชชาชอบตรงแก้วคุณดูดิ แก้วมันมีสัญลักษณ์ของ Kenya Airways ด้วยนะคะ คือมีความแบบเป็นเอกลักษณ์นะ แล้วชอบตรงนี้ด้วย ที่วางแก้วน่ารักนะคะ ก็คือไฟนี้นะคะ จากกรุงเทพไปไนโรบีเนี่ย 8 ชั่วโมง ก็ถือว่ายาวๆ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันเป็นแบบแฟลตเบสมันนอนราบยาวๆได้เลยนะชาก็โอเค ยอมจ่ายเพื่อที่จะได้นั่งสบายขึ้น มันดีมากๆเลยค่ะ ดีแล้วแหละ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็บินขึ้นแล้วนะคะ ก็เป็นไฟล์บินจากกรุงเทพสู่ไนโรบีนะคะประมาณ8 ชั่วโมงนะ8 ชั่วโมงยาวๆแต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าเครื่องเงียบมากเลยนะคะไม่ได้เสียงดังขนาดนั้น
แล้วต้องขอบอกก่อนว่านัชชาใช้ไมค์นะคะไม่ได้รบกวนคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นบอกก่อนเดี๋ยวมันจะมีคนเม้นไม่รู้เรื่องแล้วก็มาหาว่านัชชารบกวนคนอื่นเขาค่ะเสียงไมค์นะคะไมค์บอกไว้ก่อนนะจ๊ะเรานั่งเครื่องบินแบบ787 Dreamliner ด้วยนะคะแล้วเขาก็มีน้ำเปล่าให้ขวดหนึ่งเนาะแล้วนี่ก็คือจะเป็นโต๊ะนะคะวางแก้วน้ำคือแบบใหญ่มากนี่นะคะก็จะเป็นที่ปรับเบาะนะก็คือกดได้เลยนะคะช่องข้างล่างนี่ก็เป็นช่องวางขวดน้ำแล้วก็รีโมทคอนโทรลหน้าจอมีปลั๊กไว้เสียบชาร์จแบตได้ด้วยนะคะมีที่แขวนเสื้อค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นไฟนะคะไฟไว้ส่องไฟอ่านหนังสือเนี่ยนัชชาชอบหน้าต่างของ Boeing ตรงนึงเนี่ยเวลาปรับความสว่างนะคะเขามีการปรับแสงให้มันมืดนะคะเป็นสไตล์ของ Boeing เลยก็คือมันดูล้ำมากๆเลยอะค่ะแล้วสวยด้วยนะเวลาถ่ายรูปหรืออะไรมันดูดีอะดูดีเลยนี่นะคะอันนี้นัชชายังไม่ได้แบบนอนแบบแฟลตนะแต่ว่าแค่จะแบบทำพิงให้ดูนะอยากจะบอกว่าผ้าห่มของเขานะคะเป็นขนอะเพิ่มความอบอุ่นมากขึ้นนะคะเอาจริงเป็นไฟที่น่าสนใจเลยค่ะน่าสนใจเลยก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะก็คือดูภายนอกแล้วแบบคิดว่าเฮ้ยจะดุไหมนะจะแบบคิดมากไปแต่ว่าน่ารักมากค่ะถึงเวลาพูดคุยอะไรเขายิ้มแย้มแล้วก็เซอร์วิสมายแบบดีมากๆเลยแล้วก็ยูนิฟอร์มของเขาเนี่ยจะเป็นชุดสีแดงนะคะแล้วก็จะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนผิวสีเนาะก็คือแบบเอกลักษณ์คือชัดเจนมากนะคะบ่งบอกถึงความเป็นสายการบินเคนยาแอร์เวย์ได้แบบชัดเจนนะน่ารักยิ้มแย้มดีค่ะดีเลยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ยาวๆ8 ชั่วโมงค่ะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยรอข้าวอย่างเดียวเมื่อกี้เพิ่งสั่งอาหารไปนะคะแล้วก็กะว่าจะจิบไวน์นะคะกะให้นอนเลยแบบจิบไวน์แบบพอแบบกุ้มกิ่มแล้วก็ชัตดาวน์นี่นะคะเขาก็แจก Amenity Kit ให้นะคะดูสิน่ารักมากเห็นไหมมีแบบโลโก้ Kenya Airways ด้วยนะคะดูดีกว่าว่าเป็นยังไงมีผ้าปิดตานะคะแล้วก็ถุงเท้านะคะที่อุดหูแปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็มีหวีคือเขาทำจากไม้นะคะคุณแล้วก็มีปากกานะคะทำจากกระดาษรักโลกมากสลิปเปอร์ไม่มีให้ก็คือเดินเท้าเปล่าเอาไม่เดินใส่ถุงเท้าไปก็ใส่ซ้อนไปเลยค่ะ โหน่ารักมากนะคะมีปูโต๊ะให้ด้วย ว้าวร้อนมากร้อนมากคุณแต่สบายนะสบายก่อนเสิร์ฟไวน์เขาแบบให้ดูขวดไวน์ด้วยค่ะพรีเมียมสุดๆเอาล่ะค่ะมาตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารเช้าแล้วนะคะของนัชชาจะสั่งเป็นโพชเอกก็คือเป็นไข่เหมือนเอกเบเนดิกต์เนาะก็คือจะเป็นไข่ลวก2 ฟองแล้วก็มีแป้งเหมือนเส้นบะหมี่ป่ะอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งของคุณโปรดิวเซอร์ก็คือจะเป็นไก่ย่างนะคะก็น่ากินไม่แพ้กันนะคะแล้วก็มีเสิร์ฟไวน์ด้วยนะคะไวน์แดงนะนัชชาสั่งแบบเป็นแบบของฝรั่งเศสว้าวรสชาติดีมากมาเดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่านะคะอันนี้คือเป็นแป้งหรืออะไรสักอย่างนะชาไม่แน่ใจอ๋อไม่ใช่แป้งมันคือมันฝรั่งค่ะมันก็เป็นแบบมันฝรั่งอบค่ะที่ทำเป็นเส้นๆเหมือนเส้นบะหมี่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ให้ความกรุบกรอบรสชาติก็กลางๆนะคะไม่มีอะไรมากไข่นี้ก็คือต้มจนสุกแล้วหรือเปล่าดูสิโอ้เขาต้มจนสุกเลยนะคุณมันไม่ได้แบบเป็นลาวาที่คิดอะไข่มันสุกกับคุณ อันนี้คือแบบทานคู่กับซอสนะคะมันจืดอะ ก็กินได้นะคะไม่แย่ ตัวผักโขมก็พอได้กลิ่นผักบ้างนะคะก็โอเคอะแต่ก็นึกว่าจะทำเป็นไข่แบบไข่ลาวาเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยอาจต้องใช้เกลือกับพริกไทยช่วยนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็เป็นแบบอาหารเช้าแบบเบสิกนะคะเขาน่าจะเสิร์ฟให้2 มื้อเพราะว่ามันเป็นไฟยาวก็เดี๋ยวไว้รอดูอีกมื้อหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็เอาแบบรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะแล้วพริกไทยยังเยาะไม่ค่อยออกเลยเดี๋ยวดิทำไมมันเยาะไม่ออกอะเคาะแล้วมันไม่ออกดื่มไวน์ยอมใจไปก่อนค่ะกับมื้อเช้าสรุปนะคะรสชาติก็พอกินได้ค่ะก็เป็นโพชเอกแบบสุกๆซอสก็จืดนะคะผักโขมมีรสชาติมากที่สุดอร่อยไหมของคุณโปรดิวเซอร์อร่อยก็ขวดไทย ครัวไทยแสดงว่าเมนูของคุณโปรดิวเซอร์อร่อยกว่าแมตช์นี้นัชชาแพ้ค่ะเอาละค่ะนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของห้องน้ำเครื่องบินแบบ Boeing 787-8
ดีมไลเนอร์นะคะก็ดูสก่อนกระจกกว้างใหญ่สวยตามสไตล์เลยนะคะข้างบนมีแสงสีด้วยนะแล้วก็จะมีกระจกแบบส่องสิวนะคะสิวดูสิวนะนี่ก็คือจะเป็นซิงค์อ่างล้างหน้านะแล้วก็มีที่แขวนเสื้อนะคะ2 จุดกระจกแบบว่าโพสท่าสวยๆแล้วก็จะมีโต๊ะที่เอาไว้แบบเปลี่ยนผ้าอ้อมสำหรับแม่และเด็กจะบอกว่าห้องน้ำคือกลิ่นหอมมากนะคะแล้วก็พวกไม่มีแบบอะไรนะโลชั่นแฮร์ครีมอะไรไม่มีนะดูเนี่ยโลชั่นแฮร์ครีมอะไรไม่มีนะคะมีแค่สบู่ล้างมือเท่านั้นเลยโอเคค่ะตอนนี้เราก็ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ขอบอกนิดนึงนะต้องปูเองค่ะ บริการตัวเองค่ะเมื่อสักครู่เนี้ยแอร์เดินเข้ามาแล้วก็แบบ everything is okay แล้วเราก็ถือแบบผ้าปูอะเราก็นึกว่าเขาจะแบบเดี๋ยวปูให้อ๋อเดินกลับไปเลยจ้าก็แบบฮะต้องปูเองจริงเหรอแต่มันไม่ได้ปูยากนะมันก็ปูง่ายแหละแต่แค่รู้สึกว่าบางสายการบินเขาก็ปูให้นะแต่ว่าของ Kenya Airways เขาก็คือบริการตัวเองเลยจ้าสบายๆจ้าแต่ที่นอนดีมากเลยนะโอเคเลยเดี๋ยวนอนให้ดูนะคะนี่นะก็คือแบบนอนราบได้แบบสบายๆเลยอันนี้คือไฟบินกลางวันนะคะแล้วเขาดิมแสงที่กระจกคือมืดเลยนะคะต่อให้เป็นไฟกลางวันหน้าจอนะคะสามารถคอนโทรลผ่านรีโมทก็ได้หรือว่าจะแบบทัชสกรีนก็ได้มันก็จะมีแบบเป็นหนังเป็นทีวีโชว์ดราม่าหรืออะไรแบบเนี้ยนะเนี่ยมีหนังมีอะไรอย่างเงี้ยหนังคลิก3 ทีแล้วยังไม่ติดเลยเป็นการ์ตูนแอนิเมชันก็จะมีหนังให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะก็เลือกดูได้ไทม์โซนนี่นะก็ตอนนี้เราก็ยังเพิ่งออกมาแค่นี้เองนะคะยังอีกยาวไกลนะคะไฟบินนี้ก็ตามนี้เลยนะชามองว่าก็นะหน้าจอมันก็แก้เบื่อมีไม่แก้เบื่อถามว่ามันน่าเล่นไหมมันก็ส่วนตัวก็เฉยๆนะคะเน้นนอนอย่างเดียวนะคะแต่แค่บอกเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็สำหรับ Kenya Airways เที่ยวบินนี้นะคะไม่มี Wi-Fi ด้วยความที่ว่าเครื่องนี้ก็10 ปีแล้วนะคะก็ไม่มี Wi-Fi นะคะแต่ง่วงแล้วล่ะตอนนี้เอาจริงๆถึงจะเป็นไฟเช้าก็เถอะถึงจะหลับมาแล้วก็เถอะเดี๋ยวจะดื่มให้หลับเลยอาหารมื้อแรกนะสำหรับนาชาขอพูดนิดนึงเรื่องอาหารมื้อแรกนาชาว่ามันยังแบบเบสิกไปนิดนึงนะคะของหวานมันก็ไม่ได้มีเป็นคอร์สแยกทุกอย่างคือมันเสิร์ฟแบบall in ในมื้อแรกมื้อเดียวเลยเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามื้อ2เป็นยังไงนะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวนอนก่อนนะโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็สว่างแล้วนะคะหมายถึงว่า ห้องโดยสารสว่างแล้วมันหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะอาจจะตื่นเต้นหรือไม่ก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อตอนนอนเนี่ยคือเครื่องบินมันสั่นแรงมากสั่นแรงแบบนอนไม่หลับเลยอะกลัวว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยคืออากาศไม่ค่อยดีอะค่ะก็เลยแบบภาวนาแบบยุบหนอพองหนอนะคะสรุปก็คือโอเคผ่านไปได้ด้วยดีค่ะตายปืนเลยก็เลยสั่งกาแฟมานะอันนี้นะคะเขาก็คือเสิร์ฟอาหาร2 มื้อนะคะซึ่งมื้อที่2เนี่ยเขาจะเสิร์ฟก่อนถึงปลายทางเนี่ยประมาณ1.5 ชั่วโมงนะคะนะก็ถือว่าเป็นเวลาที่กำลังดีนะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะก็คือจะเป็นพาสต้าเนาะเป็นพาสต้าเส้นลิงกุินีปะนั่นแหละอร่อยคือซอสกับพาสต้าคือเข้ากันได้ดีนะคะเนื้อไก่ก็อร่อยแต่ว่าแห้งไปหน่อยนะคืออาหารนะชาว่าแบบมันไม่ได้แบบจัดเป็นแบบคอร์สนึกออกไหมแบบเฮ้ยแบบแอปเปิลไทเซอร์1แล้วก็แบบเมนคอร์สแล้วก็เป็นดีเซอร์ทอะไรเงี้ยมันมาเป็นอาหารชุดอะคุณคือมันมาพร้อมของหวานมันมาพร้อมกันหมดเลยไฟยาวระดับ8 ชั่วโมงแล้วเครื่องบินก็เครื่องใหญ่อะที่นั่งก็โอเคนะแต่นะชามองว่าอาหารมันไม่สมกับรูทยาวๆกับที่นั่งหรือว่าเครื่องบินลำใหญ่อะเข้าใจปะนั่นแหละก็พูดในมุมมองของนัชชานะนัชชาว่าอาหารไม่สมกับรูทใหญ่ๆแบบเนี้ยนัชชามองว่าอาหารสำหรับเครื่องบินลำเล็กบางสายการบินยังทำได้ว้าวกว่านี้อันนี้พูดจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาชิมขนมเค้กกันดีกว่าขนมเค้กนะคะก็คือจะเป็นเค้กราสเบอร์รี่แล้วก็วิปครีมสตรอเบอรี่จะลองชิมดูนะของหวานอร่อยทำได้ดีมากสดชื่นโอเคเลย
Jambo na mabwana, karibuni mjini Nairobi katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะ สนามบินโจโมเคยาตานะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นไฟล์ขามานะคะสำหรับกรุงเทพไนโรบี 8 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวอีกทีหนึ่งตอนต่อเครื่องอีกประเทศหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่บอกประเทศอะไรนะ เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์ไง โอเค แล้ววันนี้นะคะเราก็กำลังจะบินต่ออีกรูทหนึ่งนะคะ ก็คือไนโรบีไปเคปทาวน์นะจ๊ะ ของ Kenya Airways ตอนนี้นะคะเราก็มาคืนรถเช่านะ เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันบอร์ดดิ้ง6:50แล้วนี่มาที่นี่ตี 5ละต้องรีบละตรงนี้นะคะมีช่องแยกด้วยนะ business class นะคะคือเข้าไปได้เลยไม่ต้องแบบเข้าที่เข้ารวมอ่ะนี่นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะก็จะเป็น sky priority ก็คือเข้าตรงนี้ได้เลยนะคือติดกับจุดตรวจของเลยนะคะนี่นะอันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าเคาน์เตอร์นี่นะเราก็มาต่อแถวรอคิวนะคะ sky priority ตรงนี้เลยเดี๋ยวต่อคิวก่อนนะคะคนก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นี่นะคะก็คือแบบเช็คอินนะคะโรยกระเป๋าฟรีใบละ32 กิโล2 ใบต่อคนนะคะอันนี้คือคนรักเครื่องบินนะคะเขาเห็นอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะคือต้องแวะนั่งคือชอบเรื่องตรงที่ว่าปกติอะเราที่นั่งมันจะเป็นโซฟาเป็นโต๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่นี่คือแปลกมากใช้ที่นั่งเครื่องบินไปเลยจ้ะเดี๋ยวขอถ่ายตัวเองตอนนั่งหน่อยนะคะถือว่ามาถึงแล้วนะนี่นั่งรอเนี่ยเฮ้ยเอาจริงสบายนะคุณนั่งสบายนะถือว่ามานั่งแล้วนะมาถึงแล้วมาแล้วไม่นั่งนี่คือเหมือนมาไม่ถึงนะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องใช้ facility ให้มากที่สุดนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะมาบ่อยๆนะเอาละค่ะหลังจากที่เราตรวจของเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะก็แบบมาดูนะนี่ก็คือแบบภาพรวมนะแบบ duty free ก็จะมีประมาณนี้เลยก็แบบน้ำหอมเครื่องสำอางอะไรเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะคะแว่นบุหรี่เหล้าครบนะคะเรายาปราบปิ้งครบเลยนี่นะเดี๋ยวเราจะไปที่ Simba Lounge นะคะเป็น Lounge ของ Business Class เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยเอาละค่ะพอเราขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะ Simba เราก็เดินตามทางเลยชื่อนี้คือแบบว่าสมกับเป็นแบบ local เลยนะ local แบบเคนยาสุดๆก็เข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะก็คืออยู่ในเครือของ Sky Team นะคะก็คือใครที่บินสายการบินเหล่านี้ก็สามารถใช้เราร่วมกันได้โอ้โหนี่นะคะสวยมากคุณข้างหน้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเข้ามาคือเราจะหรูได้ขนาดนี้นะจ๊ะคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแบบไม่ได้นั่งบิสเนสแล้วจะจ่ายเข้าเราเนี่ยจ่ายเพื่อเข้าเราก็เรทตามนี้เลยนะคะเริ่มต้นก็40 เหรียญนะ4 ชั่วโมงโอเคค่ะหลังจากที่เรานะคะพาชมเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่คนก็ไม่ได้เยอะมากอาจจะแล้วแต่รูทแล้วแต่รอบเวลาก็เป็นได้นะคะคืออาหารนะมันก็จะเป็นอาหารแบบเบรกฟาสต์อาหารเช้าเราสามารถสั่งได้ว่าจะกินออมเล็ตไข่ดาวหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าสั่งไข่ดาวนะอาหารโอเคเลยนะถือว่าดีเลยอันนี้คือในส่วนของเบรกฟาสต์อาหารเช้านะคะถือว่าใช้ได้ที่นั่งก็คือหรูคือสวยเลยแล้วคือทางเข้ามันดูไม่น่าจะแบบมีเล้าหรูขนาดนี้อะค่ะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทำได้ดีเลยรับประทานอาหารในเล้าแล้วก็ชมเครื่องบินไปด้วยลำนี้เขาจอดเนาะ Embraer เดี๋ยวเราคงได้นั่งแหละเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารูทนี้คือ8 ชั่วโมงที่นั่งไม่ใช่แฟลตเบสแค่คิดก็ท้อใจแล้วโอ้ยจะหลับไหมนะ A few minutes later นี่นะคะเนี่ยหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินมาทางนี้ถ้าเกิดว่าเรามาใช้บริการสนามบินที่นี่นะคะถ้าไม่ได้ใช้เราเนี่ยก็มาหาอะไรทานแถวนี้ได้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่อย่างเงี้ยนี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ดูเหมือนฟิลแบบเหมือนศูนย์อาหารนะมันก็คือศูนย์อาหารของสนามบินแต่ว่าแถวนี้นี่ก็มีแบบคาเฟ่อะไรก็น่าทานมากเลยนะคะนี่นะคะก็จะเป็น Java House นะคะก็คือเป็นร้านกาแฟท้องถิ่นเนาะ
มีร้านขายยาด้วย เฮ้ย นี่ Salute World Authorize ของ Apple ปกติเราได้เห็นเป็นอะไรนะ iStudio อะไรอย่างงี้ใช่ไหม Salute World ชื่ออย่างเท่อะสนามบินเขาก็โอเคนะคะ ก็เป็นสนามบินในเมืองอะสนามบินใหญ่ไนโรบีนะคะโจโมเคนยาตาเนาะโอ้มีเล้าของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะคะ Government Lounge น่าเข้ามากแต่ว่าคือจะบอกว่าสนามบินเขาแบบยาวเป็นทางยาวเลยนะดูดิมีร้านของฝากอะไรเยอะมากใช่เนี่ยพวกกระเป๋าอะไรก็แบบมาดูได้เลยเฮ้ยมีมุมเด็กเล่นด้วยอะนะตรงนี้ก็จะเป็น Duty Free นะคะอยู่ข้างหน้านี้เลยใครยังไม่จุใจก็มาช็อปซ้ำได้เดี๋ยวจะเข้าเกตละนี่นะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็คือต่อแถวแล้วช่องบิสคือยังไงคือไม่แยกเลยก็คือใครไปก่อนได้ก่อนจริงปะเนี่ยนี่นะคะคือนัชชาบินไปเคปทาวน์นะแต่ว่าตรงประตูเนี่ยมันเขียนว่า Victoria Falls ต้องดูดีๆนะคะดูเลขไฟโอ้โหนี่เดินลงมาอย่างนี้เลยนะอากาศเย็นมากโคตรตะละหนาวสุดๆนี่นะคะเคนยาแอร์เวย์เราได้เห็นแบบระยะประชิดเลยอ่ะโอ้สุดยอดเอาละค่ะเรามาถึงที่นั่งแล้วนะคะก็ประมาณนี้เลยนะที่นั่งมันก็โอเคไม่แย่แต่มันแย่ตรงอะไรว่ามันแย่ตรงที่ว่านั่งที่นั่งแบบนั้น8 ชั่วโมงจากนาราบีไปเคปทาวน์นะคะนี่นะเขามีอะไรให้นะมีหูฟังนะถุงเมาเครื่องบินคู่มือจะเป็นแบบแผ่นพับนะคะนิตยสารช้อปปิ้งได้ตามอัธยาศัยโอ้โหมีนาฬิกาด้วยช็อปได้เลยช็อปได้แบบจุกๆ Amenity Kit สีแดงจ้ามีอะไรให้บ้างอะถุงเท้า มีโลโก้ด้วยนะเฮ้ยอันนี้โอเค Hand Lotion หวีปากกาแล้วก็ลิปบาล์มถือว่าเป็น Amenity Kit ที่สวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะแต่ไม่มีผ้าปิดตานะรอบนี้ก็คือนอนแบบสว่างๆไปเลยจ้าสำหรับไฟบินนี้นะคะไฟบินในโรบีไปเคปทาวน์นะใช้เครื่องบิน Boeing 737-800 นะคะที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้8 ชั่วโมงยาวๆจุกๆมีเวลคัมดิงด้วยนะคะน้ำแอปเปิลน้ำส้มเลือกได้เลยนี่ก็จะเป็นในส่วนของเมนูนะก็จะเป็น Hot Breakfast นะเครื่องดื่มมีไวน์ด้วยนะคะเลิศเลยวันนี้แหละเสร็จชั้นเขาก็มีผ้าห่มมาให้นะอันนี้เราต้องขอนะถ้าไม่ขอเขาก็จะให้เป็นเสื้อโค้ทมาแล้ว มีแบบหลอกหยอกเล่นกันด้วยนะแล้วก็นี่ก็หมอนนะคะสำหรับที่นั่งนะคะทุกแถวนะ Business Class ของ Kenya Airways เครื่องบินแบบ Boeing 737-800 เนี่ยทุกแถวไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าแถวกลางแถวหลังหน้าจอจะอยู่ด้านใต้นี้นะคะนี่นะคะหูฟังเขาก็จะให้มาแบบนี้นะคะเป็นหูฟังของเคนยานะคะหน้าจอก็จะทัชสกรีนง่ายๆนะหรือเราจะใช้รีโมทก็ได้เหมือนกันแต่ว่าทัชสกรีนง่ายกว่าจ้ะง่วงจังเดี๋ยวรออาหารนะแล้วนัชชาจะฟาดไวน์แล้วก็หลับเลยนี่นะคะผ้าร้อนนะอยากจะบอกว่าตอนครั้งแรกที่รับมานะคะคือร้อนแบบร้อนมือแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยอะแต่ก็ดีค่ะสบายดีเอาละค่ะตอนนี้ค่ะก็อาหารมาแล้วนะนัชชาสั่งเป็นมาโตเกะสตูนะคะก็คือจะเสิร์ฟด้วยผักโขมมะเขือเทศย่างเห็ดสไลด์นะที่นัชชาไม่สั่งเมนดิชอื่นเพราะว่ามันเดิมๆอ่ะมันก็เป็นไส้กรอกเป็นออมเล็ตแล้วเมนูอื่นเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่ากับเมนูจานหลักนะคะเริ่มจากตัวผักโขมก่อน
ผักโขมอร่อยมากค่ะรสชาติดีหอมมากๆเลย แล้วก็ตามด้วยเห็ดรสชาติโอเคนะคะเห็ดใช้ได้เลย แล้วก็นี่เป็นกล้วยอ๋อเนี่ยเป็นกล้วยเขาจะเอามาต้มเป็นแกงปะฟีลเหมือนมันฝรั่งต้มแต่ว่าเป็นกล้วยนะคะรสชาติก็โอเคใช้ได้นะคะพอทานรวมกันแล้วมันก็เข้ากันได้ดี แล้วก็มีเสิร์ฟตามด้วยผลไม้นะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตนี่นะคะโยเกิร์ตรสวานิลาโยเกิร์ตอร่อยหอมกลิ่นวานิลานะคะภาพรวมนะก็รสชาติก็ดีก็อยู่แบบในระดับที่แบบก็กินได้แต่ไวน์คือเด็ดมากแล้วค่ะตอนนี้นะคะผู้โดยสารก็ลงไปแล้วนะสำหรับรูทนี้นะคะเขาจะมีการแวะจอดที่ Victory Falls ประเทศซิมบับเวแล้วก็แวะเติมน้ำมันด้วยนะคะเราก็นั่งรอไปมีทำความสะอาดด้วยนะคะโอ้โหดีแบบดีสุดๆเพิ่งเคยเห็นเป็นรูทที่แปลกใหม่มากแฮปปี้ก็คือเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็มีการให้เราเช็คกระเป๋าข้างบนด้วยนะคะว่ายังอยู่ครบไหมเพราะว่าตรงจุดแวะเนี่ยมีผู้โดยสารลงด้วยไงมันจะได้แบบดูว่าเฮ้ยของหายเปล่าอะไรเงี้ยจะได้ตามกันได้ถือว่ารอบคอบนะแล้วก็พนักงานนะคะเขาก็แบบว่าเช็คตั๋วด้วยนะคะว่าตั๋วที่เรานั่งเนี่ยคือมีของเคปทาวน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเช็คอีกทีนึงเผื่อแบบกันคนลักไก่นั่งไปต่อมีเวลคัมดิ้งด้วยนะคะรอบนี้ก็เสิร์ฟอีกรอบนึงนะเหมือนรีเซ็ตใหม่เมื่อกี้กำลังดีกำลังหลับยาวเลยจริงๆมันจะเป็นไฟแบบครึ่งอะค่ะมันแวะจอดซิมบับเวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนจะนานอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ารูท8 ชั่วโมงนี่คือรวมจอดเติมน้ำมันรวมจอดรับผู้โดยสารส่งผู้โดยสารมันนานตรงครึ่งนี้เนี่ยแหละนี่ก็จะเป็นเมนูอีกรูทนึงนะคะเครื่องดื่มเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมเอาละค่ะอันนี้นะคะก็จะมีการเสิร์ฟอีก1 มื้อนะคะน้าชานะคะสั่งเป็นเนื้อแกะเสิร์ฟกับโชเมโทแล้วก็เครื่องเคียงผักนะคะแล้วก็มีขนมปังแล้วเริ่มจากเนื้อแกะกันก่อนอันนี้อร่อยเนื้อแกะอร่อยนี่ตั้งแต่บินมาเนี่ยมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะที่ถูกปากที่สุดมื้ออื่นคือแบบอะไรวะผิดคาดนะเนื้อแกะดีมากดีเลยนุ่มไม่คาวอร่อยผ่านเลยค่ะทานคู่กับไวน์แดงอร่อยมากแล้วมาดูขนมปังนี่ดีกว่าเหมือนอันนี้เลยอ่ะปลาต้องโกทอดซาลาเปาทอดอ่ะมันก็คือขนมปังแหละแต่ว่าเนื้อมันแน่นอร่อยเรามาชิมเค้กกันน้าชาชอบเค้กตรงอะไรหรือเปล่าตรงที่มันมีโลโก้เคนยาแอร์เวย์ด้วยนะเค้กอร่อยมากช็อกโกแลตละมุนเนื้อเค้กนุ่มอร่อยโอ้โหมื้อนี้เพอร์เฟกต์มากค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงจอดแล้วนะคะ โอ้โห เมืองสวยมาก ขอเสริมนิดนึงนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนลงจอดสนิทแล้วเนี่ยไม่มีผู้โดยสารคนไหนรีบลุกขึ้นเลย คือแบบนั่งเลยอ่ะ อันนี้เพิ่งลุกไปนะ ก็คือเขาจะลุกจนกว่าจะมีสัญญาณไฟบอกว่าลุกได้อ่ะนั่นแหละเขาถึงจะลุกกัน คือที่ผ่านมาคือเราแบบคุ้นชินว่าพอแลนดิ้งปุ๊บใช่ปะลุกปั๊บเลยไม่รู้จะรีบไปไหนกัน แต่นี่คือเขาลุกตามแบบระเบียบอ่ะคือดีอ่ะถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะฟ้าที่โทษโอ้โหคุณดูนะที่เขาให้ลงนี้เลยก็ขึ้นรถบัสตรงนี้เลยโอ้โหแบบเจ้าหน้าที่นะคะยืนเฝ้ากันแบบสุดๆเอาละค่ะถึงแล้วนะคะคือจะบอกว่าสนามบินนี้นะคะเคปทาวน์ International Airport นะคะคือแบบมีแต่สายการบินโหดๆลงทั้งนั้นเลยมีทั้ง British Airways Turkish Airlines ป่ะแล้วก็ Emirates นะทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีแต่เรามาดูขากลับกันเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรูทไฟล์บินที่3ขากลับนะคะอันนี้คือแบบพามาดูสนามบินเคปทาวน์เนาะก็เดี๋ยวเช็คอินก่อนนะคะสำหรับ Kenya Airways นะคะรูทเคปทาวน์ไปไนโรบีนะคะมีการต่อเครื่องเรียกว่าเวียเครื่องนะคะนี่คือ Kenya Airways ก็คือเคาน์เตอร์เช็คอินก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะถ้า Business Class ก็ Sky Priority นะหน้าตาแบบนี้เลยเอาละค่ะเกิดปัญหาแล้วนะคะตัว Overbooking นะคะทั้งที่เราจองหน้าเว็บไซต์ Kenya Airways นะคะพนักงานบอกว่าเราต้องดาวน์เกรดไปนั่ง Economy ทั้งที่จ่าย Business Class นะคะคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า Overbooking คืออะไร Overbooking ก็คือสายการบินเนี่ยเขาขายตั๋วเกินที่นั่งนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ที่นั่งว่างยังคงเหลืออยู่ทีนี้ดวงมันก็ซวยมาที่เรานะคะก็คือเราก็ต้องไปนั่ง Eco แต่ว่าเราไม่ยอมนะคะก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังแก้ปัญหาอยู่คือแบบโคตรแย่ต้องบอกก่อนว่า Kenya Airways เนี่ยเขาได้ส่งอีเมลมาแล้วว่าให้เราเช็คอินออนไลน์แต่มันเช็คอินออนไลน์ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างจริงๆถ้าเราเช็คอินออนไลน์ได้หรือมาเช็คอินที่ให้เร็วกว่านี้เราอาจจะไม่หลุดแต่ทีนี้มันกลายเป็นว่าซวยเลยนะคะระบบมันไม่ดีตั้งแต่ตอนจองแล้วค่ะก็คือเขาจะออฟเฟอร์โดยการให้นั่งอีโคโนมีแถวหน้านะคะคือแบบจะบ้าเหรอฉันจ่าย Business Class มันทำงี้ได้ไงวะเอาจริงๆนะชาจะบอกให้นะตั๋ว Overbooking เนี่ยส่วนใหญ่นะที่เจอบ่อยๆมันจะเจอจากการที่จองผ่านเอเจนซี่อันนี้เราแบบเลี่ยงสุดๆแล้วจองผ่านเว็บไซต์ยังโดนเลยคุณตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เรียกเมเนเจอร์มาคุยนะคะคือมันแย่ขนาดนี้วะเนี่ยตอนแรกคือแบบมองว่ามันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลายเป็นว่าแบบทำงี้โคตรเซ็งเลยแล้วคืออะไรรู้ไหมเรานั่งไฟล์นี้จากแอฟริกาใต้ค่ะไปไนโรบี8 ชั่วโมงแล้วจ่าย Business Class ไปแล้วแล้วอย่างนี้ทำไงเป็นสายการบินที่ห่วยมากไม่รับผิดชอบไม่อะไรเลยให้นั่งอีโคโนมี่ไม่มีทางเลือกค่ะสรุปก็ต้องนั่งค่ะเพราะว่าไฟล์ตอนเย็นก็ถูกยกเลิกแคนเซิลไปแต่ว่าถึงไฟล์ตอนเย็นจะไม่แคนเซิลเราก็ไม่ทันต่อเครื่องที่ไนโรบีอยู่ดีนะคะโคตรแย่ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆแล้วนะคะไฟล์นี้นะคะตอนแรกจากเคปทาวน์ไปไนโรบีเนี่ยเราได้นั่งเครื่องบินแบบ Boeing 737-800 นะคะซึ่งที่นั่งมันก็คือตามแปลนแต่จู่ๆอีเมลเปลี่ยนมาปุ๊บบอกให้นั่งเครื่อง Embraer ซึ่ง Embraer เนี่ยพอเรานับที่นั่งแล้วเนี่ยสรุปที่นั่งมันขาดไป4ที่นั่งนะคะก็คือ4ที่นั่งที่คนได้จอง Business Class เนี่ยคือถูกเตะออกซึ่งเราก็โดนเตะนะคะเขาก็เลยเสนอนะคะก็คือให้นั่งอีโคครึ่งหนึ่งเข้าใจป่ะเพราะว่าไฟล์นี้มีการเวียเครื่องที่ Livingstone นะคะประมาณ2 ชั่วโมงให้นั่งอีโคตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจาก Livingstone เนี่ยบินไปไนโรบีเนี่ยค่อยย้ายไปนั่ง Business Class อีกทีนึงเอาจริงๆตอนแรกนะคะว่าจะนั่งซ้ำเพราะว่านัชชามองว่าราคามันก็โอเคมันก็ไม่ได้แบบสูงทะลุขนาดนั้นเรานั่งได้เรานั่งไหวแล้วเราก็มองว่าการบริการก็โอเคมันเสียความรู้สึกไปเลยแน่นอนว่าคำว่า overbooking เนี่ยมันก็คงเป็นสิ่งที่ใครๆหลายคนเจออยู่แล้วถูกไหมคะแต่มันไม่น่าจะเกิดกับเราแบบเข้าใจใช่ไหมคุณจ่าย business class แต่ได้ดาวเกรดเป็น economy class เดี๋ยวหลายคนก็จะมาเม้นมาหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเอาเป็นว่าคุณลองจ่ายเงิน business class ดูแล้วลองโดนดาวเกรดดูคุณก็จะรู้สึกเองว่ามันเป็นยังไงต่อให้ได้ที่นั่งโปรหรือที่นั่งราคาไหนจะถูกจะแพงยังไง
มันก็คือการจ่าย business class มันจ่ายแพงกว่า economy อยู่แล้วแล้วเราได้นั่งแบบเนี้ยมันก็ไม่แฮปปี้ค่ะคุณจะนั่งมากนั่งน้อยแต่มันควรได้นั่ง business ตลอดทางหรือเปล่าหมดอารมณ์จะรีวิวแล้วด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวขึ้นไปก็เดี๋ยวถ่ายที่นั่ง economy ให้ดูค่ะว่ามันเป็นยังไงคือไม่ได้หมายความว่านั่ง eco ไม่ได้นะคะนั่งได้ค่ะไม่ได้แบบโอ้โหนั่งบิสแล้วโดนดาวโถทำเป็นนั่งไม่ได้ไม่ใช่ค่ะประเด็นคือจ่ายเงินแล้วได้นั่งดาวเกรดถ้าคุณคืนส่วนต่างมาแล้วมันจำเป็นจริงๆก็โอเคแต่ว่าเรื่องส่วนต่างอะไรก็ไม่เห็นพูดถึงนะคะไม่ไหวอะเซ็งมากเลยเอาละค่ะสรุปนะคะก็คือจริงๆเราต้องได้ตั๋ว2ใบนะคะกลายเป็นว่าได้ตั๋ว3ใบคือเขาก็ต่อรองหรือออฟเฟอร์กล้าเรียกออฟเฟอร์เนาะเอาจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องโดนดาวเกรดในเที่ยวแรกก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือเที่ยวแรกนะคะจากเคปทาวน์ไปลิฟวิ่งสโตนนะคะประมาณ2ชั่วโมงนั่งอีโคโนมีแล้วพอแวะเติมน้ำมันปุ๊บเราก็แค่เอาตั๋วอีกใบหนึ่งใบที่2เปลี่ยนที่นั่งนะคะจากลิฟวิ่งสโตนไปไนโรบีนั่งได้ไม่เต็มไฟล์นะคะก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ตังหงิดตั้งแต่ตอนจองครั้งแรกแล้วนะคะจองยากมากจองยากแบบจองยากจริงๆเงินไม่ตัดไม่อะไรเลยที่ณชาเลือกเพราะว่าณชาอยากจะรีวิวสายการบินที่มันเป็นสายการบินแปลกๆสายการบินใหม่ๆเข้าใจไหมคือเราอยากทำตรงนี้แต่มันกลายเป็นว่าคงไม่แล้วล่ะค่ะยอมจ่ายแพงๆเลยจริงๆมันมีรูทนี้เนาะอย่างที่บอกเที่ยวละแบบไปกับ150,000อย่างเงี้ยโมโหยอมจ่ายเลยสายการบินอื่นเอาเงินฉันไปเลยสายการบินนี้คงเอาเงินฉันอีกไม่ได้อีกต่อไปฉันผิดหวังจริงๆเดี๋ยวหลายคนก็จะแบบโหคุณณชานู่นนี่นั่นผิดหวังอะไรไม่ได้จ่ายเงินเองคุณก็คงไม่รู้สึกหรอกค่ะณชาเองก็ไม่ใช่คนมีเงินร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นร้อยเป็นพันล้านแล้วจะมานั่งเข้าใจว่ามันโอเวอร์บุ๊กิ้งนะคุณก็ต้องโดนดาวเกรดนะคงไม่ใช่อะค่ะคือถ้าใครไม่เคยจ่าย business class แล้วโดนดาวเกรดก็คงไม่มีวันเข้าใจหรอกอันนี้พูดจริงๆขอโทษที่บ่นนะคะมันเซ็งอะแต่พยายามมองโลกในแง่ดีนะว่าก็ยังดีวะที่นั่งครึ่งหลังเอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะก็ผ่านที่ตรวจของเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาดูบรรยากาศสนามบินเนาะสนามบินเขาสวยนะคะโอเคค่ะเราก็มานั่งรอนะคะคือตอนนี้ก็ยังไม่บอร์ดดิ้งนะคะแต่ว่าก็เรื่องการบริการเอาอย่างนี้นะตั้งแต่ที่เขาดาวเกรดมาคือเขาก็ให้ตั๋วมาแบบอีโคโนมี่ยาวๆเลยอย่างเงี้ยเราต้องทวงอะคุณคือตอนแรกเขาจะให้เราเนี่ยนั่งจากเคปทาวน์ไปไนโรบียาวๆเลยนะแม้กระทั่งเวียเครื่องที่ลิฟวิ่งสโตนก็ตามแต่ทีนี้เราทวงว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดิเขาก็เลยแบบออฟเฟอร์แบบโอเคอีกครึ่งหลังอะลิฟวิ่งสโตนไปไนโรบีอันเนี้ยเดี๋ยวเป็น business class ให้ทีนี้มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือพอเขาออกตั๋วอีโคโนมี่เที่ยวแรกมาให้อาหารเลาส์หรืออะไรแม้กระทั่งสติกเกอร์กระเป๋า priority หรือว่ากระเป๋าแบบ business class เนี่ยมันต้องติดแท็กเพราะว่าเวลาเราลงสายพานเนี่ยมันจะได้เร็วๆก็ไม่แปะให้ไม่ทำอะไรให้เลยเหมือนเรานั่งอีโคโนมี่อะคุณแต่ทั้งที่เราจ่ายราคา business class ไปอะค่ะแล้วไม่มีการ take action อะไรใดๆเลยแล้วเรื่องคืนเงินเขาก็ไม่ได้พูดถึงเราก็ต้องตามเองถามเองอันนี้ก็ถือว่ามารีวิวนะคะในกรณี overbooking เราต้องเจออะไรบ้างและเราต้องรับมือยังไงบ้างนะคะแล้วยิ่งเป็นสายการบินต่างประเทศเนี่ยต้องยิ่งต่างน่าชาว่าถ้าเป็นสนามบินที่ไทยเขาน่าจะเทคแคร์ดีกว่านี้นี่เราเป็นชาวต่างชาติเลยไม่ค่อยสนใจเลยนะต้องตามเองหมดเลยนะโอเคตามนั้นนี่นะคะแล้วก็เราก็ต้องมานั่งอีโคนะคะหลังจากที่คุยกับแอร์เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอาหารไม่สามารถที่จะดูแลเราได้แบบบิสเนสเพราะว่าเขาเตรียมจัดมาเฉพาะบิสเนสนะคะพูดถึงที่นั่งนะคะ Embraer ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่นั่งก็ดูเอาจริงก็กว้างนะมันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นอันนี้ก็มีหน้าจอนะคะหน้าจอก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็คู่มือกระเป๋าอะไรก็ตามนี้ทนไป
นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของอาหารแบบอีโคโนมีคลาสนะคะก็จะเป็นเนื้อกับมันฝรั่งบดมีขนมปังแล้วก็ขนมเค้กให้1ชิ้นนะคะแล้วก็เครื่องดื่มสั่งได้นะคะผลไม้ตามนั้นเลยแอร์หน้าบูดบึ้งมากไม่รับแขกเลยแบบอีกทีนี้สั่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านี่นะก็จะเป็นแบบมันฝรั่งบดแต่มันก็โอเคนะรสชาติก็ได้อะในความเป็นอีโคโนมีนะชาว่าอาหารถือว่าก็ดีโอเคอร่อยนะก็สั่งเครื่องดื่มได้ก็อยู่ในมาตรฐานนะคะแล้วก็แยกแยะนิดหนึ่งด่าส่วนด่าชมส่วนชมแล้วค่ะมาหลังจากที่รับประทานอาหารแล้วนะคะขอบอกนิดนึงนะคะว่าเรื่องของการดาวเกรดเนาะ overbooking นะคะเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า overbooking คืออะไร overbooking ก็คืออย่างนี้ค่ะสายการบินเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการขายตั๋วเกินที่นั่งนะคะแล้วทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรคืออย่างนี้ค่ะสายการบินเนี่ยเขาต้องการทำกำไรให้มากที่สุดโดยช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่นั่งมันยังว่างๆอยู่เนี่ยเขาจะปล่อยในราคาตั๋วที่มันเป็นแบบโปรโมชั่นบ้างราคาถูกบ้างว่ากันไปนะคะเขาอิงตามสถิติว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องมีคนไม่มาเช็คอินอยู่แล้วก็สู้ว่าขายเกินไปซะเลยเผื่อฟุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิด overbooking ก็คือคนที่จะโดน overbooking หรือว่าคนที่จะโดนเตะออกจากไฟล์เนี่ยหรือโดนดาวเกรดเนี่ยก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นคลาสของสมาชิกเนี่ยพวกคลาสเริ่มต้นเนี่ยโดนก่อนเลยพวกคลาสสูงๆเนี่ยจะไม่โดนคือเราเป็นสมาชิกแหละแต่ว่ามันไม่ได้สะสมอะไรได้เลยเพราะว่าเราบินสายการบินนู้นทีตรงนี้ทีก็เลยกระจัดกระจายก็เลยไม่ได้อยู่ในคลาสสูงๆกับเขาอะค่ะก็เลยโดนเตะออกแต่น้าชายจะบอกในมุมมองของลูกค้านะคะว่ามันไม่แฟร์เลยสำหรับมุมลูกค้าคือคุณบอกว่าคุณกลัวว่าการที่คุณขายตั๋วเกินที่นั่งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการเอาเปรียบลูกค้าอย่างหนึ่งถ้าคุณคิดว่าคุณจะขายในราคาแพงคุณก็ขายแต่แพงไปตั้งแต่แรกเลยสิคุณจะมาปล่อยโบทำไมวะเข้าใจปะสมาคมการบินหรืออะไรใดๆก็ไม่ได้มีการออกกฎหมายว่าห้ามสายการบินทำแบบนี้มันอาจจะไม่ผิดกฎหมายกับสมาคมการบินแต่มันทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกนี่คือสิ่งที่สายการบินทำแล้วมันไม่ใช่แค่สายการบินนี้สายการบินอื่นเราก็มีสิทธิ์โดนเราก็อาจจะโดนได้เหมือนกันก็อยากจะแชร์ให้ฟังเฉยๆค่ะว่าเราเจอที่นี่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้อย่างน้อยๆออฟเฟอร์อะไรให้มันรู้สึกแบบให้มันเหมือนแบบไม่ได้เสียอะไรไปมากกว่านี้อันนี้คือไม่นอกจากจะดาวเกรดแล้วยังปฏิบัติเราแบบเหมือนเราจ่ายอีโคโนมี่คุณเข้าใจไหมจะจ่ายถูกจ่ายแพงแค่ไหนมันก็ไม่ควรเพราะคุณขายเราใน business class ไปแล้วอะเราก็จะตัดออกด้วยถ้าเราไม่ทวงพอทวงปุ๊บนะเพิ่งเขียนให้แล้วเขียนแบบเป็นปากกาเนี่ยคือไม่ได้ออกบัตรออกใบอะไรให้มันดูแบบหน้าดูดีอะแล้วก็อย่างน้อยๆการออฟเฟอร์เนี่ยมันน่าจะแบบเปลี่ยนสายการบินในเครือให้หรืออะไรให้ดีกว่านี้ไม่มี take action อะไรเลยแล้วไม่สนใจแบบอิกนอร์มากๆแต่ว่าเรื่องการแก้ไขปัญหาหรือทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่รู้สึกแย่รู้สึกดีบ้างอะไม่มีเลยคือณชาไม่ได้สนใจว่าจะอะไรยังไงแต่แค่เสียความรู้สึกจริงๆตอนนี้นะคะเราก็ได้มานั่งที่นั่ง Embraer แล้วนะคะดูสิเป็นที่นั่งแบบ Business Class ของ Embraer นะคะความกว้างนะคะก็เอาจริงๆไม่ได้ต่างจาก Economy สักเท่าไหร่นะคะแต่ก็เอาเหอะมันก็ต้องอย่างนั้นแหละค่ะเราก็ต้องได้นั่งตามที่เราจองไว้แต่แรกนะคะส่วนเรื่องทำเงินคืนเขาบอกว่าไปถึงสนามบินที่ไนโรบีเนี่ยก็ให้ไปทำคืนโอเคค่ะหลังจากที่เรานะคะมาถึงสนามบินโจโมเคนยาต้าแล้วนะคะเดี๋ยวขอเล่าเสริมนิดหน่อยนะคะตอนนี้เราพบแล้วว่า overbooking เพราะอะไรนะคะมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะไม่เคยคิดเลยว่าแบบมันจะเกิดขึ้นกับเราโอเคเอางี้เดี๋ยวขอพูดอีกรอบหนึ่งนะคะโอเค overbooking เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยแต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วโอเคถ้าเราเห็นว่าที่นั่ง business class แต่ละคนเนี่ยเป็นผู้โดยสารทุกคนอันนี้ยังแบบพอทนเนาะแต่ก็ไม่โอเคหรอกแต่ก็แบบเขาก็คงต้องเลือกลูกค้าที่เขาแบบอยู่ในคลาสสูงๆแต่เราพบว่ามีพนักงานนั่ง business class
เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดู พนักงานทั้งหมด 6 คนนั่ง business class แล้วเราล่ะที่จ่าย business class โดนให้เป็นนั่ง economy เป็นสิ่งที่แย่มากๆคุณไปพิจารณาเอาเองแล้วกันณชาก็ทำให้เห็นทำให้ดูแล้ว แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าพนักงานไม่ค่อย nice เลยสักนิดหนึ่งไม่เลยตั้งแต่กราวแล้วนะคะไม่ทั้งหมดเลยไม่ดีเลยอะไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วอะเซ็งมากมันเหมือนกับย่ำยีหัวใจลูกค้าที่แบบตั้งใจจะแบบจ่ายเงินมาเพื่อนั่งที่นั่งดีๆกับสายการบินนี้แล้วก็เชื่อมั่นในสายการบินนี้เพราะว่าเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศเคนยาแล้วเป็นหนึ่งในพันธมิตรของสกายทีมด้วยใครเคยเจอประสบการณ์แบบแย่ขนาดนี้อีกไหมคอมเมนต์กันได้นะนัชชาอยากรู้จริงๆเลยค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ข้างหน้านี่นะอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ transfer นะคะก็คือแบบรวมปัญหาลูกค้านะคะนัชชาจะบอกว่าคนข้างหน้าคือโดนหนักมากเครื่องบินดีเลย์ไม่มีที่นอนให้ถามว่าให้นอนไหนบอกไปจ่ายค่าเราแล้วเข้าไปที่เราได้เลยค่ะฉันแบบโหตายละนี่ทำไมที่นี่เขาระบบมันขนาดนี้เลยวะเนี่ยนี่นัชชาจะทำเรื่องของเงินคืนนะเพราะว่าแอร์เขาบอกว่าถ้าเราลงมาก็ให้รีบติดต่อ transfer desk นะคะเพื่อที่จะรายงานปัญหาไม่ไหวเลยแบบเนี้ยก็ลองดูว่าเขาจะยังไงนะหลังจากที่นัชชานะคะทำเรื่องขอรีฟันนะคะสิ่งที่คำตอบก็คือต้องไปตามเองที่หน้าเว็บไซต์นะคะบอกว่าตรงนี้เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะสามารถแก้ไขได้ทำอะไรได้คือแบบอันนี้นัชชาจะเล่าให้ฟังนะคะผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนั้นนะคะที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เขาโวยวายตรงสายพานตรวจของอะค่ะบอกว่าฉันไม่อยากจะต้องมานั่งจ่ายเราเพราะความดีเลย์ของสายการบินนี้เลยทำไมไม่รับผิดชอบหรืออะไรสักอย่างปาปัวนิวกินีโซมาเลียประเทศอื่นดีกว่าที่นี่เยอะคือห่วยแตกมากนู่นนี่นั่นคือเขาโวยวายแบบแล้วเขาก็มาคุยกับนัชชาว่าเราเจอเรื่องอะไรแล้วก็บอกพอดีโดนดาวเกตค่ะเขาก็ไม่ได้คุยอะไรต่อเพราะว่าเขาคิดเพราะว่าปัญหาเขาหนักกว่าเราในมุมของเขาอะไรเงี้ยแต่นัชชาก็นั่นแหละก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่โดนที่เจ็บแค้นที่สุดคือโอเวอร์บุ๊กิ้งแล้วให้พนักงานนั่งแทนผู้โดยสารที่จ่ายเงินจริงๆมันเป็นอะไรที่แย่มากๆแล้วนัชชาพูดตรงๆว่าแบบแย่จริงๆอันนี้พูดจริงๆว่าก่อนจะบินมาเคนยานัชชาก็จริงๆมีตัวเลือกสายการบินอื่นอีกนะไม่ว่าจะเป็นสายการบินเอธิโอเปียนสิงคโปร์แอร์ไลน์เอมิเรตส์อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยแต่ว่าไหนๆก็จะรีวิวละเคนยาแอร์เวย์น่าสนใจจังเพราะนัชชาก็อยากลองนั่งสายการบินแบบใหม่ๆอยากลองดูสรุปไม่ควรที่จะรีวิวให้ดูเลยด้วยซ้ำแต่ไหนๆก็ทำแล้วก็โอเคก็อยากให้คุณดูค่ะในส่วนที่มันยังพอมีดีๆอยู่มันก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่าแย่มากมันแบบไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยคุณละค่ะเขาเรียกบอร์ดดิ้งนะคะแล้วดูนะดูความโกลาหลดูความวุ่นวายคือแถวอะไรเละเทะไม่มีการบอกกล่าวเนี่ยระบบไม่มีอะไรเลยไม่แบบจัดโซนจัดอะไรให้มันง่ายนะคะสุดจะทนกับสายการบินนี้นี่นะคะแบบสุดยอดเลยว่ะคุณระบบอะไรคือเละมากคุณดูดิถ่ายเลยบอกว่าแบบ โอ้โหแบบว่าไม่มี business class แยกไม่มี business ไม่มี business แยกอะไรทั้งนั้นอะยืนแบบทำไมมันทุเรศได้อย่างเงี้ยขอใช้คำว่าทำไมมันถึงทุเรศได้ขนาดนี้มันไม่รู้สรรหาคำไหนหรอกไม่รู้จะสรรหามันเกินไปอะไม่เอาแล้วนะคะก็มีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคนไทยด้วยนะคะเห็นเขาว่าเหมือนกับเพิ่งเปิดรับเนาะแสดงว่าเคนยาแอร์เวย์เขาก็จะมีการแบบโปรโมทให้คนไทยมานั่งแต่พูดตรงๆนะคะไม่ต้องโปรโมทนัชชาตั้งใจจะรีวิวดีๆแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับนัชชาตั้งแต่ใช้บริการเคนยาแอร์เวย์ตั้งแต่เอาเริ่มต้นเลยระบบจ่ายเงินแย่มากจองไปตั้งหลาย10 รอบแล้วเงินไม่ตัดยุ่งยากติดต่อยากแต่นัชชาอยากนั่งไงก็เลยสู้นะคะ2ขาไปเนาะจากกรุงเทพไปไนโรบีดีเลย์แต่เขาก็ยังรับผิดชอบเนาะมีที่พักให้อะไรให้นัชชาก็ถือว่าโอเคทีนี้โดนดาวเกตคือแบบโคตรแย่เลยคุณโดนดาวเกตแล้วก็โดนปฏิบัติตัวแบบเหมือนเราแบบเป็นตัวอะไรสักอย่างไม่ให้เกียรติหรืออะไรเลยโดนดาวเกตเพราะเนื่องจากโอเวอร์บุ๊กิ้งจากลูกค้ายังพอทนนะโอเวอร์บุ๊กิ้งจากพนักงานนั่งแทนลูกค้าที่จ่ายเงิน business class โ
คุณมันแล้วเนี่ยคุณดูปะเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยโคตรเลยอ่ะขอใช้คำนี้แล้วกันมันแย่มากๆแย่มากๆไม่เคยรู้สึกว่าแย่ขนาดนี้มาก่อนสายการบินเพื่อนบ้าน Business Class ยังทำได้ดีกว่านี้เลยไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาพูดให้เหมือนแบบเข้าใจว่าเขาคงเป็นอย่างนี้มันต้องเข้าใจอย่างกรณีสายการบิน Japan Airlines อันนี้นะชาก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันดีเลย์เพราะสภาพอากาศมันไม่ดีแต่เราไม่โอเคในเรื่องของการจัดการมันอาจจะแบบอะไรวะแต่สุดท้ายเราเห็นแล้วว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งเราอันนี้พูดถึง Japan Airlines นะแต่พอมาถึง Kenya Airways นะชารู้สึกว่าความรับผิดชอบอะไรไม่มีสักอย่างเลยในระบบฝั่งของประเทศเคนยานะแต่ว่าถ้าเป็นของประเทศไทยอะค่ะเคนยาเวประเทศไทยอันนี้เขารับผิดชอบดีคือคิดว่าของไทยอ่ะที่มีการดูแลอาจจะเป็นเพราะกฎของการท่าอากาศยานอ่ะบอกว่าถ้าสายการบินมีปัญหาหรือดีเลย์หรือ cancel flight อ่ะจะต้องดูแลผู้โดยสารเหมือนเคยเห็นผ่านตาว่า AOT เขาประกาศมาทุกไฟล์อ่ะสายการบินต่างชาติบินมาไทยแล้วคุณไม่สามารถที่จะแบบทิ้งหรือเทลูกค้าได้ที่เนี้ยไม่ใช่ไม่มีการรับผิดชอบนะแต่ไม่สนใจลูกค้าด้วยไม่สนใจลูกค้าเลยแล้วก็เรื่องคืนเงินก็คือเราต้องตามเองหมดทุกอย่างเลยแล้วก็ตอนที่ดาวเกตอะดาวทุกอย่างเลยเราก็จะตัดออกกระเป๋า priority ก็ตัดออกถ้าเราไม่ตามเขาก็ให้เราใช้แบบอีโคไปเลยคือเหมือนเราแบบจ่าย business class แต่ให้ใช้บริการแบบอีโคอ่ะคุณมันน่าโมโหนะเว้ยไม่มีแม้แต่คำขอโทษไม่มีคำขอโทษอะไรเลยแต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าหลังจากที่นัชชาลงคลิปไปเนี่ยบางคนอาจจะต่อว่านัชชาหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ก็คุณก็ลองมาใช้บริการที่นี่แล้วก็ลองโดนแบบนัชชาดูก็ขอให้รู้สึกดีแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปดูในไฟล์เรดาร์จริงๆอ่ะสายการบินเนี้ยติดตัวแดงเยอะมากเลยนะไฟล์เนี้ยก็ดีเลย์นะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นที่เขาทำกับฝรั่งคนนั้นอ่ะคือถ้ามีการไฟล์ดีเลย์อ่ะสายการบินอื่นอ่ะที่เราบินอ่ะเขารอนะเวลาต่อไฟล์ทรานสเฟอร์อีกลำเขารอนะแต่สายการบินเนี่ยคิดว่าไม่รอไม่งั้นฝรั่งคนนั้นนะเขาไม่ร้องไห้ลงไปกราบกับพื้นขนาดนั้นหรอกมันคงต้องแย่จริงๆแล้วฝรั่งคนนั้นอาจจะไม่เคยเจอประสบการณ์ที่แย่ขนาดนี้ก็เขาพูดว่าเอธิโอเปียโซมาเลียปาปัวดีกว่านี้เอธิโอเปียเขาเป็นสตาร์เลยนะเขาระดับสตาร์เลยนะอันนี้เราต้องพูดตรงๆว่าถ้าเราไปสังเกตสายการบินจริงๆอ่ะเรามองว่าภาพรวมอ่ะเรามีความเชื่อมั่นกับสายการบินที่อยู่ในเครือสตาร์มากกว่าแต่พวกที่อยู่ในเครืออื่นอ่ะไม่ค่อยแล้วก็เราเห็นสายการบินเนี่ยสายการบินเนี่ยแหละตอนเนี้ยเหมือนเขาจะปล่อยโปรราคาถูกบินไปจีนอะไรอย่างเงี้ยก็เตือนเลยถ้าเจอดีเลย์จากฝั่งไทยอ่ะเขาอาจจะดูแลแต่ถ้าคุณไปเจอดีเลย์จากฝั่งจีนหรือฝั่งทางอื่นที่ท่าอากาศยานเขาไม่ได้แบบว่ามีกฎให้สายการบินรับผิดชอบอะไรอ่ะเรียบร้อยบายบายโดนแน่นั่นแหละค่ะก็ฝากไว้นะคะก็ลองดูแล้วกันนะอยากให้พิจารณาเอาเองไม่ต้องมาเชื่อนัชชาก็ได้ค่ะให้ดูคลิปนี้แล้วก็พิจารณาว่าจะยังไงคือต้องพูดก่อนบอกว่าเรารีวิวตามความจริงไฟเนี้ยเราจ่าย2คนเนี่ยราคาทั้งหมดเนี่ย2คนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ150,000 กว่าบาทใช่150,000นะคะ2คนนะคุณเอาเงิน100,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วได้รับการบริการแบบเนี้ยทุกคนตัดสินใจเลยถ้าอยากลอง experience แบบนี้ก็มาลองดูแล้วจะรู้ ขออัปเดตล่าสุดนะคะหลังจากที่นัชชาเนี่ยก็ได้ใช้บริการไปแล้วนะคะก็ตามคลิปที่เห็นเลยเนาะโอเคก็อัปเดตล่าสุดนะคะก็คือทางสายการบินเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อมานะคะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็นัชชาก็มองเห็นถึงความแบบเห็นถึงความรับผิดชอบเห็นถึงความ take action หลังจากที่เราเสียความรู้สึกจากสนามบินไปแล้วก็ยังดีค่ะก็ยังดีแล้วก็มีการแจ้งมาว่าเขาจะทำเรื่องรีฟันคืนเงินให้นะคะซึ่งก็ผ่านมาแล้วเดือนกว่าๆนะคะก็สรุปก็ยังไม่มีการตอบรับอะไรนะคะยังไม่ได้เงินคืนนะคะก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันแต่หลังจากนี้อาจจะคืนเงินก็ได้นะอันนี้นัชชาไม่รู้แต่ว่าเวลาผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะเรื่องการทำเงินคืนเนี่ยก็อย่างที่บอกเขาแจ้งมาก็จริงนะว่าเขาจะทำคืนให้แต่ว่าก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบดูการบริการของ Kenya Airways อันนี้นัชชาขอเสริมสุดท้ายละก็คือแบบ
ภาพรวมเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์เรื่องดาวเกรดหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยณชาว่าก็อยู่ในระดับที่โอเคนะคะโอเคก็ดีเลยแต่ว่าถ้าในมุมมองของเรื่องของการ take action หรือการดูแลการรับผิดชอบสำหรับสนามบินของฝั่งต่างประเทศหรือว่าประเทศเคนยานั่นแหละณชาว่าอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะก็พูดตรงว่าก็เสียความรู้สึกมากๆเหมือนกันแต่ว่าสำหรับฝั่งไทยนะคือต้องบอกก่อนว่าสายการบินนี้เนี่ยคือฝั่งประเทศไทยก็ดูแลเหมือนกันนะคะแต่ก็น่ารักนะคะก็มีการติดต่อสอบถามหรืออะไรมาเพิ่มเติมตลอดแต่ว่าท้ายสุดมันก็ขึ้นอยู่กับฮับหลักของเขาสายการบินหลักของเขาอยู่ดีอะค่ะก็ตามนั้นตามที่เห็นโอเคก็ลองดูนะคะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไปละบาย Presented by Nacha NCS.